Bugs of the Deep ของทะเลนิวซีแลนด์พละกำลังเนี่ยไม่ธรรมดาปีศาจ Stupid Bird ผมให้ชื่อว่าเป็นนักรบชนเผ่าเมารีอ่ะพี่แล้วพี่ไม่ลงเรื่องราวของอาร์เจนตินาที่เพิ่งกลับมาก่อนเหรอเดี๋ยวช้าพี่ภูมิเอาไปลงก่อนนะก็ได้นะงั้นต้องนี่เลยเกิดมาพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะเจอเหมือนกันปลาในตำนานที่เขาว่ากันว่าตั้งใจตกไม่ได้fish คนที่ตั้งใจเฝ้ากัน40 วันถึงจะเจอตัวริโอพารานาคือแม่น้ำที่เราจะไปตกปลามันเป็นปลาที่สามารถทำให้เราบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ fish ขึ้นโอ้ชิบหายละขนาดที่มหาศาลถ้ากินเบ็ดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาตัวไม่ไหวงัดไม่ได้อ่ะเฮ้ยจังหวะนั้นคือแบบตัวอะไรวะเนี่ยขึ้นนะมันวิ่งพอเขาว่ายไปแล้วนิ่งกี่รู้ละพี่โดนอะไรปั๊มตรงนี้กันนะข้างในฝุ่นเยอะนะโอ้ยดีพื้นที่กว้างขวางหน่อยไม่งั้นคือทริปเนี้ยอย่างที่พี่เคยเล่าให้โจฟังอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของทริปที่ตั้งใจอยากจะพาพี่ภูมิไปเที่ยวนั่นแหละเปิดประสบการณ์เราไม่ได้ลุยด้วยกันมานานแล้วก็เลยตัดสินใจชวนแกเข้าป่าอเมซอนแต่นอกจากป่าอเมซอนเนี่ยต้องบอกว่าไหนๆไปถึงอเมริกาใต้รอบนี้พี่เองป่าอเมซอนนี่รอบที่3ละใช่ไหมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราลงใต้ไปอีกหน่อยเนี่ยมันมีอีกหนึ่งระบบนิเวศแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่พี่ใฝ่ฝันว่าอยากไปเที่ยวมานานละอาร์เจนตินาครับนี่ตั๋วที่เป็นในเล่มเดียวกันโอเคได้ครับได้ขอบคุณมากครับ Shuttle Train ยังมีต่อเดียวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตกรถไฟรีบไปขึ้นก่อน列车即将降
พูดถึงว่าคำว่าข้ามโลกอ่ะอันเนี้ยคือเหมือนตรงข้ามกับบ้านเราเป๊ะ100%พอดีเลยก็คือเรียกว่าจุดที่เราอยู่ที่อาร์เจนตินาเนี่ยเมืองบูโนสแอเรสที่พวกเราเดินทางไปลงเมืองหลวงของเขานะครับก็คือแทบจะคู่ขนานกับกรุงเทพอย่างนี้เลยสูสีในระบบของประเทศเขาซึ่งการเดินทางเนี่ยไปยากมากเพราะว่าแค่จากไทยไปเนี่ยไม่มีไฟล์ตรงเราจะต้องบินจากไทยแล้วอย่างพี่ไปลงดูไบนะครับซึ่งของพี่ไปเริ่มทริปนี้ที่อเมริกาก่อนแล้วค่อยมาโคลอมเบียแล้วค่อยมาอาร์เจนตินาโคลอมเบียกับอาร์เจนตินาเราพูดว่าทวีปเดียวกันมันฟังดูไม่ไกลพอบอกอเมริกาใต้เหมือนกันแต่แค่บินจากโคลอมเบียเนี่ยลงไปที่อาร์เจนตินาครับ6 ชั่วโมงครึ่งโอ้คือรูทที่พี่ไปเนี่ยจากไทยนะครับบินไปที่ดูไบนะครับไปก็6 ชั่วโมงจากดูไบเนี่ยต่อไปที่ฟลอริดานะครับที่อเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเวลาอีกประมาณ15 ชั่วโมงนะครับ15 ชั่วโมงเสร็จเนี่ยถ่ายรายการที่นู่นปุ๊บลงมาอีก3 ชั่วโมงครึ่งไปที่โคลอมเบียเนี่ยเราบอกอเมริกาใต้เหมือนกันเนี่ยฟังดูไม่ไกลมากแต่แค่จากโคลอมเบียเนี่ยลงไปอาร์เจนตินานะ6 ชั่วโมงครึ่งโอ้โหนี่เดินทางก็ปาเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย30 ชั่วโมง30 ชั่วโมงเดินทางอย่างเดียวไม่นับเลยโอเวอร์ไม่นับพักเครื่องอีกนะครับก็เท่ากับว่าพูดได้เต็มปากว่าเดินทางจริงๆเกือบ2 วันเต็มหายไป2 วันแค่เดินทางไปเพื่อไปถึงจุดเริ่มต้นประตูแห่งการประจนภัยครั้งนี้ของเรานั่นก็คือบูโนสแอเรสเมืองหลวงของอาร์เจนตินากับอีกอย่างที่คนพบที่อาร์เจนตินาเมสซี่อยู่ทุกที่พรีเซนเตอร์ทุกอย่าง หลังจากที่ได้พักดูเมืองหลวง1 วันนะครับเราก็ต้องบินต่ออีกนะครับใช่บินอีกใช่บินภายในประเทศอีก1 ชั่วโมงไปสู่สนามบินชื่อว่า Corrientes นะครับก็จะเป็นเมืองทางเหนือครั้งนี้เรากลับขึ้นเหนือก็จะสูงกว่าเมืองไทยนิดนึงละและเหตุผลที่ผมลงทุนและตั้งใจเดินทางข้ามโลกมาไกลขนาดนี้ก็เพื่อที่จะเจอกับหลากหลายสายพันธุ์ปลาที่โด่งดังระดับโลกที่นี่มีอะไรหลบซ่อนอยู่บ้างผมอยากมาเจอด้วยตัวเองครับบางตัวเขาว่าพละกำลังเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกบางตัวคุณภาพเนื้ออร่อยอันโอชะอย่างเหลือเชื่อและบางตัวสง่าสวยงามคือแม้แต่แปลกเหนือจินตนาการนะครับHello, Patricio. Patricio, okay, so stop. We've been talking in WhatsApp. What are your names? Luciano. Juan Pablo. Luciano. Juan Pablo. El Pablo. Juan Pablo. Okay. สวัสดีครับ Very nice to meet you. I'll try. Patricio. Pato. Metro. Pato. Pato. Pato means duck in Spanish. Pato. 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 Yes, Luciano. Luciano. Se va. Fácil. Gracias. Vamos a tener una película. Okay. Vamos. They were gonna bring the vans. Okay. Vamos over here. Vamos. ซึ่งตอนที่เราบินลงที่ Corrientes เนี่ยครับคือจุดที่เราได้พบกับไกด์ของเราที่จะพาเราตะลุยตามหาไคจูในทริปนี้นะครับก็มาทั้ง3 คนเลยมีพี่พาทริซิโอหรือพาโตมีลูซิอาโนแล้วก็ไกด์ที่อยู่กับพี่เป็นหลักเนี่ยฮวนพาโลชื่อเรียกยากมากวันพาโลใช่ก็ภาษาสเปนที่เขาพูดสเปนกันสเปนที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่ออกเสียงตัวเจกันมันเลยเป็นฮวนพาโล
นะครับ ก็น่ารักมากทักทายคนที่นี่ energy ดีเฟรนลี่นะครับมาถึงก็ทักทายกันอย่างดี คุยกันไม่ค่อยรู้ก็ยังต้องใช้ออโต้ทันสเลตภาษาสเปนกันนะครับ ซึ่งเขาก็เอารถกระบะมารับขนของให้เรา แล้วเราก็ขับรถตรงอีก 2 ชั่วโมง โอ้โห ทดไป อีก 2 ชั่วโมง เพื่อเดินทางสู่สถานที่ที่เราจะออกตกปลา นั่นก็คือเมืองเบลาวิสตาครับชั่วโมงครึ่งคำว่าเบลาวิสตาเนี่ยแปลว่าวิวสวย ก็เลยเมืองนี้ก็ชื่อว่าเมืองวิวสวยนะครับขึ้นชื่อสถานที่ที่อยู่ริมน้ำก็คือแม่น้ำที่เราจะไปตกปลานั่นแหละชื่อว่าริโอพารานาริโอคือแม่น้ำนะครับพารานาเนี่ยก็คือเส้นแม่น้ำสายใหญ่ที่ลงมาจากปารากวัยนะครับลงมาถึงอาร์เจนตินาซึ่งเมืองนี้เขาว่ากันว่าพอตกเย็นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยโหจะสวยมาก ปลาดุกนะครับเนี่ย That makes me want to have a sweater beef. เมื่อจุดๆที่ไม่มีเจอหน้าจังหวะ โอ้โหกลิ่นเครื่องเทศเขาดีมาก Previous to the chicken. Tyrannosaurus chicken. Like just like a giant. ไม่ได้รับเลย พอเข้าถึงสถานที่เนี่ยก็เช็คอินโรงแรมก็น่ารักมากเป็นเหมือนแบบดูมีความโฮมสเตย์หน่อยๆมีพื้นที่ครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมีความคล้ายบ้านเราแต่แห้งกว่าแต่ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเย็นๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับหนาวนะครับวันนั้นเราก็รวมตัวกันทานอาหารที่โรงแรมแล้วก็เริ่มวางแผนสำหรับการออกไปตกปลาในวันต่อไป ครับ แน่นอนนะครับพี่ชายสุดที่รักของผมดีเจภูมิหลังจากไม่ได้ออกต่างประเทศด้วยกันมานานในที่สุดผมก็ได้ล่าเข้ามาที่ป่าอเมซอนแล้วก็มาตะลุยกันต่อที่อาร์เจนตินาที่นี่เลยครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีน้องใหม่นะครับน้องไอซ์แห่งร้านมุมอร่อยนะครับที่ก็ร่วมประจนภัยกับเราอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารที่บ้าป่าไม่แพ้ผมเลยและก็ยังมีสเปนเซอร์นะครับเพื่อนของผมที่เป็นเจ้าของ Terra Farmer Tackle ออกแบบคันเบ็ดทำอุปกรณ์เองเชี่ยวชาญในด้านตกพวกฉลามจากชายฝั่งนะครับแล้วก็มีความรู้เรื่องปลาระดับนักวิจัยเลย
รวมไปถึงตากล้องที่มาถ่ายพวกเราในทริปนี้นะครับพี่บอลที่มาถ่ายช่องผมและพี่อุที่ไปถ่ายช่องพี่ภูมินะครับพวกเราทั้งหมด6คนเดินทางมาที่นี่เราจะออกตกปลาในแต่ละวันเนี่ยด้วยเรือสปีดโบ๊ท3 ลำโดยเราจะสลับไปมาด้วยนะครับระหว่างเรือเพื่อช่วยกันหาปลาแล้วก็ช่วยสร้างสีสันนั่นแหละงานเนี้ยคงขิงกันกระจายเลยครับ น่าจะ Sì, fritti. คือต้องบอกนะว่าพอเรานึกถึงอเมริกาใต้เนี่ยเราจะนึกถึงรูปน้ำอเมซอนทุกคนจะพูดถึงอเมซอนซึ่งเป็นระบบนิเวศซึ่งเป็นป่าชื้นนะครับป่าดงดิบใช่ไหมซึ่งมีฝนมีหน้าตาคล้ายๆบ้านเรานะครับแม่น้ำกับสายพันธุ์ปลาที่หลากหลายซึ่งตรงนั้นก็แน่นอนมีเสน่ห์แล้วพี่ก็ไปลุยมาสนุกมากมาหลายรอบแต่ที่อาร์เจนตินาที่เราไปเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งระบบนิเวศที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าปลาอเมซอนเนี่ยก็มาอยู่ในตรงนี้ด้วย Rio Parana ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ The Penatol เนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่า The Penatol Wetland เนี่ยก็คือเหมือนเป็นระบบนิเวศเหมือนบึงเป็นจอกหนองมั้งภาษาไทยเรียกว่าอย่างนี้ป่ะใช่ไหม บ้านเราก็เป็นหนองน้ำหรือ เป็น อะ หน ไร อง เงี้ย คือตรงนี้มีความสำคัญต่ออเมริกาใต้มากๆเพราะว่าจะเป็นจุดที่ดักน้ำไว้ปริมาณมากที่อเมซอนเนี่ยฝนตกเยอะเพราะเป็นป่าดงดิบเยอะฝนตกออกมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ที่ซับน้ำไว้นะครับซึ่งก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของระดับน้ำอาจจะเป็นเรื่องของแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำกลิ่นน้ำพี่เองรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเหมือนแทบจะเป็นน้ำกร่อยแต่ปรากฏว่าพอแอบแตะชิมคนนี้ก็บ้าแตะชิม พอแตะชิมเฮ้ยไม่เค็มเลยก็เลยคุยกับอีกหนึ่งคนที่มาร่วมแจมทริปกับเรานะครับก็คือสเปนเซอร์นะเพื่อนผมที่พาผมไปตะลุยที่สหรัฐอเมริกา Terra Firma Tackle ผู้เชี่ยวชาญทางด้านตกปลาจากชายฝั่งนะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เนิร์ดเรื่องปลาเหมือนผมมากเป็นนักจะเรียกว่าเป็นนักวิชาการก็ว่าได้เป็นอาจารย์สอนเรื่องพวกระบบนิเวศพวกนี้ด้วยเรื่องปลาด้วยสเปนเซอร์บอกว่าที่นั่นเหมือนแร่ธาตุในน้ำสูงมากเลยทำให้กลิ่นที่เราได้รู้สึกเหมือนน้ำทะเลเนี่ยความจริงมันคือกลิ่นของแร่ธาตุในน้ำซึ่งค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากที่นั่นครับแต่ตามสไตล์ดวงพวกเราจังหวะที่ไปแค่อาทิตย์นั้นเลยฝนลงแรงมากครับเกิดปฏิกิริยาน้ำแดงน้ำขุ่นเกินไปทุกอย่างหายากอีกแล้วสวยจริงand this graciasเราจะเป็นนักล่าที่ไหลตามแม่น้ำ Open. 1, 2, 3, 4, 5. Gracias. Stop the line. Gracias. อีกหนึ่งอย่างนะที่ตอนที่ได้ประชุมกับไต่ก่อนออกเรือวันแรกนะครับไกด์ของเราเนี่ยที่เขาบอกให้ระวังเนี่ยแน่นอนที่โน่นไคแมนจระเข้และจระเข้ที่เนี่ยอย่างใหญ่เลยใหญ่แบบเท่าจระเข้สูสีก็โอเคใหญ่กินคนได้ใช้คำนี้ก็แล้วกัน จังหวะที่เราไปพักกินข้าวเที่ยงหรือขึ้นฝั่งไปเนี่ยถ้าเกิดผิดคิวมาหันหลังเนี่ยหรือว่าเขาทำเสียงดังก็มีโอกาสที่เขาจะมองก็เป็นอาหารเป็นเหยื่อของเขาได้มีทุกที่เลยว่างั้นก็เยอะเจอหลายตัวแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าจะลงน้ำเนี่ย
มันมีตำนานของสัตว์ใหญ่ ต้องบอกว่าจระเข้เนี่ยถ้าโดนกัดเนี่ยก็อาจจะเป็นแผลแต่อันนี้เนี่ยถ้าเราโดนเขาแทงเข้าไปคนที่แพ้เนี่ยอาจเกิดอาการแพ้พิษใช่มีพิษที่เข้าไปในเนื้อของเรา ที่สามารถทำให้เราบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ มียิ่งกว่าจระเข้อีกเหรอ ชื่อท้องถิ่นของเขาเรียกกันว่าเรย่าหรือว่ามันต้าเรย่า เรย่า Please นี่แล้วใช่ป๋า The line ครับพี่แป๊บหนึ่งครับไอติดหิน เป็นไร ว่าไงครับ under the block อ๋ออ๋อ muele อ๋อyeah pero fish on หนึ่งปลาที่ผมว่าหลายคนทั่วไปจะตื่นเต้นมาก แต่ทั้งกัปตันทั้งพี่เองในฐานะคนที่ไปแถวระบบนิเวศของอเมริกาใต้มา เบื่อมันมากที่สุดนะครับปลาปิรันย่าฟิชขึ้นแล้วเฮ้ยโว้ยบิ๊กพิรันย่าเฮ้ยก็ไม่ติดได้ยังไงเอ้าเอ้ยนี่ปิรันย่าทองคำลันช์อีกสิโอเคได้ข้าวเที่ยงเอ้ยดีอยากได้ EP ปิรันย่าพอดีเลยกินข้าวเที่ยงกันไปแล้วต้องบอกนะครับอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่พวกผมประทับใจมากๆเลยเนี่ยคือการที่ไกด์ของเราทั้ง3คนนะครับนำเรือไปจอดบนเกาะและทำข้าวเที่ยงให้เรากินสดๆโอ้โหงานนี้มีทั้งเนื้ออาร์เจนตินานะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ปิรันย่าทองคำที่เขาตกมาได้ก็นำมาทอดกินใครอยากรู้ว่าบรรยากาศและรสชาติอาหารดีขนาดไหนก็ย้อนกลับไปดูตอนที่ผมตามล่าปิรันย่าทองคำได้เลยครับได้ไฟด้วยเราให้ผู้สูงอายุก่อนครับเชิญครับพี่ เป็นคนแรกที่ได้ทานปลาปิรันย่าทอดกระเทียมพริกไทยใช่ไหมครับ เฮ้ย ตัวนี้เป็นปลาที่ผมตกได้ครับ มันเลยกับเพื่อนครับ ผมขอลองชิมได้เนื้อเขาดูจากตรงเนี้ยเหมือนปลาทูนะ เนาะร่วน หน้า แห้ง ตาดูเหมือนปลาทูร่วนแห้งนะครับ cae así medio en diagonal con la punta de los palos y después sale de vuelta. ไม่มีกล้างเลย อืม เนื้อไม่ฉ่ำเนื้อมีความแห้ง หน้าตาเหมือนปลาทูรสชาติก็คล้ายๆปลาทูคือกินดีนะกินดี Va, y tenés que ir también. ต้องตรงกลางอ่ะเนื้อไม่แห้งอ่ะ Right? They're like. Run hard. Huh? I don't get
más ไม่ใช่ this or this más long es mejor es bien or no bien bien long bien เปลี่ยนอ๋อยาวดี short นี่มันร้องเลยอ่ะ ok ahí โอเค 1 2 3 1 2 3 4 5 pum โอเค uno tres uno 1 2 dos 3 tres 4 อ่าพาโล palo พาโล stop อ่ะออฟโอเคเฮ้ย fish fish อ่าเหยื่อหลุดมาก็ปลาไม่กัด safe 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 de palo cacho yeah dorado ถือว่าเป็นแม่น้ำและสถานที่ที่น่าตื่นตาและน่าประทับใจครับ แต่เพราะดวงซวยของเรามาในจังหวะที่น้ำคุณภาพค่อนข้างไม่ดีทำให้การตกปลาในวันนี้ ผลประกอบการแทบจะไม่มีเลยครับ แต่แน่นอนครับนี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของทริปยังไงพวกเรากลับไปตั้งหลักที่ฝั่งวางแผนใหม่ แล้วกลับออกมาแก้มือพรุ่งนี้ครับยังไงต้องหาไข่จู หรือสัตว์พิเศษไปทุกคนดูให้ได้ครับ แต่ทุกอย่างที่เล่าเมื่อกี้นะเขาบอกให้ระวังเฉย ครับ ๆเพราะว่าเราไม่ได้สามารถที่จะตั้งเป้าหามันได้ขนาดนั้นหรอกคือความจริงอะมันเป็นสายพันธุ์ปลาที่สเปนเซอร์เองอะนะครับใฝ่ฝันอยากจะตกในฐานะคนที่ล่าฉลามนะอยากที่จะมาหาตัวนี้ก็อยากตกจากชายฝั่งแต่ว่าทางไกด์ทุกคนแทบจะขำอะบอกลองดูก็ได้ลองดูก็ได้แต่เขาไม่เชื่อว่ามันทำได้ไม่เชื่อว่ามีจริงแล้วเขาเล่าให้ฟังนะว่าขนาดนักตกปลาระดับตำนานอย่างเจอร์มี่เวดอะยังต้องไปเฝ้าถึง40 วันกว่าจะเจอตัวเพราะว่าไม่รู้จะไปหามันยังไงนะครับมันเป็นปลาที่ไม่ได้กินเบ็ดง่ายๆและถ้ากินเบ็ดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาตัวไม่ไหวเพราะนอกจากขนาดที่มหาศาลแล้วเนี่ยพอเขาอยู่กับพื้นทรายอะไม่มีใครขยับเขาได้นอกจากจะยากแล้วที่จะทำให้เขากินเบ็ดเนี่ยยังยากกว่าที่จะเอาเขาขึ้นมาได้ โอ้ยฟังดูทรมานนะกว่าจะได้เห็นตัว แต่เขาไม่ได้ไปหาตัวนี้เขาไม่ได้สนใจเลยพี่ก็นึกว่ามันเป็นตำนานเขาก็ก็โอเคครับก็ระวังไว้นะ แต่ว่าเราไม่ได้คิดจะไปเจอนี่คุณโทรตามเขาไหมไม่พีจะโทรตามperfect stop and go stop and go line out
เช้าสดใสนะครับ ก็สภาพอากาศวันนี้ ภาษาอังกฤษ1 คำแดดดี โอเคแดดร้อนใช้ได้นะครับ แต่ว่าอากาศก็ยังค่อนข้างเย็น วันนี้เราออกเรือมาไกลกว่าเดิมเยอะมากเลย เป็นชั่วโมงไหมเมื่อกี้ได้ไหมไอ้นะครับ เกือบชั่วโมงนะครับ ก็ไกลกว่าเมื่อวานเยอะมากแล้วเราก็ตอนนี้มาจอดริมมันก็คือริมฝั่งน่าจะเป็นเกาะกลางสักเกาะหนึ่งครับ ซึ่งมีกระแสน้ำไหลซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นการเริ่มต้นจากการเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ แล้วก็ปล่อย ให้เหยื่อเนี่ยล่องอยู่ประมาณกลางน้ำนะครับ ของจุดที่น้ำมันไหลแรงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่ปลาหลายๆสายพันธุ์ที่เนี่ยโปรดปรานก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีผลงานอะไรบ้างแล้วกัน 3-4 minutes. Okay? Stop. Huh? ในที่สุดน้องไอซ์ของพวกเราก็ไม่ไหวแล้วครับ ขอตีเหยื่อปลอมสักหน่อยเถอะ ต่อให้เป็นปลาเล็กก็ยอมไกด์ทวนพะโลของเราก็แนะนำว่าถ้าอยากได้ปลาใหญ่ณตอนนี้ต้องในแม่น้ำใหญ่ก็ใช้เหยื่อสด แต่ถ้าจะตกเหยื่อปลอมแก้เหงาไปก่อนเนี่ยเขามีหมายตกปิรันย่าตัวไม่ใหญ่มาก แต่มั่นใจว่าได้สนุกแน่นอนครับ ได้ยินแบบนี้พวกเราก็ไม่รอช้าเปลี่ยนอุปกรณ์และไปกันเลย Ow! Small 2 รอบอะ รอดแล้วเฮ้ยสายพันธุ์นะเนี่ยบ๊ายบายครับตอนนี้เราก็หลบเข้ามาเป็นเหมือนลากูนนะครับเป็นเหมือนบึงเล็กๆที่หลบมาจากเส้นแม่น้ำหลักนะครับซึ่งโอ้ก็โดนเลยโอ้เนี่ยครับก็มาคลายเครียดตกปลาฝูงกันนะครับมาตบเด็กกันก็โอ้ที่นี่นะมันเจ๋งมากเลยตรงปิรันย่าเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดดังนั้นเนี่ยช่วยให้ไม่เหงาได้มากๆเกมเหยื่อปลอมนะครับบอกเลยถึงมันจะดูเป็นปลาที่คนไม่ได้ตั้งเป้ามาตกเป็นเกมเหยื่อปลอมนะแต่ก็กัดมันสนุกไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคเมื่อกี้น้องไอก็ได้หลากหลายสายพันธุ์นะครับต้องบอกที่นี่ปิรันย่ามีมากกว่า1 สายพันธุ์แต่เสน่ห์ของแม่น้ำที่นี่คือทุกตัวเนี่ยโอ้โหแม่งเป็นสีทองเนาะคือปลาขึ้นมาจากน้ำเนี่ยสีขาวหรือทองหมดเลยอะทองเลยซะส่วนใหญ่สง่ามากครับที่ผมให้เขาทั้งถุงเลย No veo. นู่นนี่มีขอนไม้ตรงนู้นไป
fago. El motor. มาแล้ว No. โอ้ยใสสวย Con mí ver, เขามองไม่เห็น เขาจะไม่ให้มึงนั่งตรงกลาง3 2ว้ายปิรันย่าทองคำโอ้ใสสวยเลยตัวนี้ ก็พอได้สนุกนะ มันก็เป็นปลาที่กัดเหยื่อมันนะครับ ต่อให้ตัวขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย ก็ยังสู้เบ็ดถือว่าใช้ได้เลย ยังไงตระกูลชาราซินตระกูลเนี้ยอาจไม่ว่าจะเป็นปิรันย่าจากระเม็ดน้ำจืดที่เราบอกว่าบ้านเราอะแต่ความจริงมาจากบ้านเขานั่นแหละเปคูอะพวกนี้สู้เบ็ดเก่งทุกตัวนะครับแล้วก็ตัวปิรันย่าเองเนี่ยไม่ได้ดุร้ายอย่างที่ทุกคนคิดนะ คือกัดเหยื่อปลอมอะใช่ แต่ว่าอย่างที่พี่ก็ถ่ายคอนเทนต์เล่นขำๆคือโดดน้ำอย่างเงี้ยเขาไม่กัดนะแต่ตรงนั้นก็ทำให้เราได้เรียกว่าเพลิดเพลินไปซะหน่อยนะครับได้แก้ปัญหาเพราะจุดที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นเหมือนเวิร์กคล้ายๆแบบบึงเล็กๆที่เกิดขึ้นมาหลบจากเส้นแม่น้ำใหญ่น้ำใสหน่อยน้ำไม่เสียก็พอตกปลาเล่นได้นะครับเพราะตัวปิรันย่าเองเนี่ยเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ด้วย ก็มีเอาปลาปิรันย่าไปทอดกินกันอันนี้ก็ย้อนไปดูกันได้โอ้สนุกนะครับแล้วก็ตัวเนื้อปลาก็ค่อนข้างดีด้วยแหละนะก้างเยอะต้องระวังก้างตัววายแต่เขาเคยให้บ้างถี่มากๆแต่พอทอดมานะโอ้กรอบหอมอร่อยเลยล่ะโดนนะครับโอ้ยมีไซส์กูดมันว่ายมันเป็นปลาที่เล่นยากเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันว่ายย้อนบ่อยอ่ะ yes พี่ชอนมาแล้วครับเป็นปลาอะไรมาดูกันโอ้ยโดนคู่ดับเบิลฮุกอัพ โอ้มันมากินข้างเรือไปโอ้หลุด โอ้โหเบลอบ้ายกไหวไหมเนี่ยใหญ่เกินโอ้แม่ก็ได้แอคชั่นมันมากมายนะครับกับปิรันย่าทองคำหลายสายพันธุ์เลยนี่ซึ่งไซส์นี้แหละเดี๋ยว ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คุยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมปิ้งกันนะครับกินข้าวเที่ยงเราก็จะเอาทั้งเนื้อพิคันย่าของที่นี่นะครับแล้วก็ปลาปิรันย่าไซส์สวยๆแบบนี้ไปทำกินกันจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวก็ติดตามชมแล้วกันแต่นั้นเดี๋ยวไว้ไปหาใหม่พรุ่งนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยก่อนแล้วกันไปโอ้โหเนี่ยโอ้โหดูดิเขายังเป็นปลาที่แข็งแรงจริงๆนะเอกลักษณ์เขาไม่ธรรมดาจริงๆปล่อยดีกว่าบายลูกเย้แล้วหลังจากตกปลาปิรันย่าได้สักพักหนึ่งเราก็คุยกันว่าโอเคเดี๋ยวเรากลับแม่น้ำใหญ่ตกปลาได้อีกนิดหน่อยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปรวมตัวกินข้าวเที่ยงกับทั้งเรือของพี่ภูมิแล้วก็เรือของเอ็ดด้วยนะครับตามสไตล์ที่นั่นเขาจะเซตแคมป์กันอย่างดีเลยก็เลยเดี๋ยวตอนไล่ไปถึงปากอ่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่ากันว่านะว่าจุดเชื่อมระหว่างบึงอันเนี้ยกับแม่น้ำเนี่ยเป็นจุดคาบเกี่ยวที่น้ำมันมาชนกันซึ่งนักล่าขนาดใหญ่ชอบจะมาวนเวียนอยู่แถวนี้ดังนั้นเนี่ยควรพาโกก็เลยบอกพี่ว่าเฮ้ยตีตรงเนี้ยย้ำหน่อยมีโอกาสที่หนึ่งในไคจูที่เรามาตามหาอาจจะแวะเวียนอยู่แถวนี้เข้ามากัดเหยื่อกระชากเหยื่อได้แล้วตรงนี้แหละผิดคิวมีปลากินคากล้องผมมาทางรุ่นเลย Palo. ป้าโหล Palo party. ที่ไม่แดกจุ่มไม่เฉยๆไม่มาแดก Right, hey. Good. Oh! Fondo! Fondo! Oh!
no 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 Fish, fish, Fish. fish, fish. แล้วนึง Russia. ราชาอ๋อชิบหายละ All catfish. ไอ้ No, no, อย่ายุ่ง no. กับพี่ทำไมไอ้เก็บสายก่อน Levanta, levanta. ไม่รู้อ่ะตอนแรกนึกว่าไม้maybe boat better Okay, let's see maybe follow okay. big fish big เหมือนกับเบนชิบหายเลยแล้วต้องเป็นคันที่เล็กที่สุดที่เป็นไปได้ด้วยนะ Back, back. มาเขาบอกไอ้กระเบนช็อตเทลอ่ะ มันกินเหยื่อปลอมด้วย maybe Paulo Malo. no just now จะพูดยังไงดีวะ คือตอนมันโดนตอนแรกอะพี่ยังนึกว่าพี่ติดขอนไม้หรือติดหินอะไรสักอย่างเลยพอยกแล้วมันทื่อแต่แป๊บเดียวอย่างที่เห็น โอ้โห คือลอกและคันเบ็ดชุดที่เล็กที่สุดในเรือที่พี่เอาไว้ตีสปินเนอร์สปูนจิ๋วๆ ตกปีกันย่าตกปลาเหยื่อนั่นแหละ สาย P2 ครับ นั่นแหละชุดที่แบบ ไม่ควรจะมาโดนอะไรแบบนี้โดยเด็ดขาด คือปลาที่นั่นที่เราเตรียมไปตีเหยื่อปลอมอะปลาก็ไม่เล็กอยู่แล้ว สามารถใหญ่ได้ประมาณ 20 กิโลมีได้ ดังนั้นเนี่ยเขาใช้สายกัน PE 5 PE ครับ 6นะครับที่ตี พี่ก็ระแวงว่าแบบ เอ้ยมันเราต้องติดคันใหญ่เผื่อไว้ เผื่อไปตกหน้าดินหรือตกอะไรก็เอา PE 8มาคันหนึ่ง แต่ที่โดน PE 2 โอ้โห จังหวะนั้นคือแบบตัวอะไรวะเนี่ยแต่แป๊บเดียวอ่ะพอเขาว่ายไปแล้วนิ่ง แล้วพอเรือลอยอยู่ข้างบนเหนือเขาอ่ะแต่พอพี่ยกตรงอ่ะพี่รู้ละพี่โดนอะไร Up, up. งัดไม่ได้อ่ะคันเล็กเกินถ้าเป็นคันอื่นพี่จะไม่กลัวเลยนะ Bro. Ahí. Okay, ahí. ไม่งั้นมันขยับไม่ได้เลยไอ้ It's okay it's okay Line. oh he's going but we don't want him to go into จังหวะนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นการเข้าใจผิด หรือเพราะเราสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ขึ้นละ คุยกันคนละภาษา แต่ผมไม่มั่นใจและไม่เข้าใจว่าการที่กัปตันของเรามาดีดสายเบ็ดของผม ซึ่งบางอยู่แล้วเนี่ย จะช่วยให้เราจบไฟท์เอาชนะปลาตัวนี้ได้ยังไง one more rod Okay. yeah good idea แต่ที่แน่ๆครับ เขาเองก็บอกว่าเขาแทบจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการเอาปลาตัวนี้ขึ้นเลยเพราะที่นี่เนี่ยอย่าว่าแต่จะเอาปลาขึ้นเลย จะหาปลาแบบนี้ให้เจอยังยาก โอเคต้องระวังอย่าพันกันนะครับโอเคตอนนี้เราจะให้พี่ไอซ์มาช่วยผมนะครับ โดยการทีมเวิร์กเกี่ยวตัว Wait, wait, wait. Okay. อ่ะ on Paulo boat please boat มาละสายตรงนี้ เข้าไปเขาอย่างเดียวเลยน้องอ้อมก็จับ อยู่นี่ระวังคันเบ็ดนะ ก่อนว่าถ้าปลาหลุดก็ ไม่หลุดหรอกอย่าโดนสายพี่ก็พอ เจอไหมระวังโดนสายพี่ปลาไปนี่ครับ
ดีบเนาะไม่ติดเหรอ เนี่ยน้ำลึกขนาดเนี้ยด้านดูดินี่น้ำลึกขนาดเนี้ย เชื่ออ่าเฉยถึงพื้นยังฟอนโดทัชละฟอนโดคือต้องบอกนี่แหละเรย่าทันทีเลยกระเบน ครับ คือต้องบอกว่าที่อเมริกาใต้เนี่ยคู่ขนานกับเมืองไทย หลายอย่างที่วิวัฒนาการมันมีบางอย่างที่คล้ายกัน ใครเคยติดตาม พวกเราเนี่ยจะเห็นว่าที่พี่เคยไปตกที่ไกอาน่าที่เรียกว่าสวายอเมซอนไม่เกี่ยวกันเลย แต่ดันวิวัฒนาการมาหน้าเหมือนสวาย และหนึ่งอย่างที่แม่น้ำทางอเมริกาใต้คล้ายกับประเทศไทยคือมีกระเบนน้ำจืด ครับ บ้านเราที่โด่งดัง แต่ตอนนี้เป็นสัตว์คุ้มครองอนุรักษ์ไปแล้ว คือกระเบนราหูยักษ์ ครับ เขาว่ากันในโลกเนี่ยกระเบนน้ำจืดที่จะมีขนาด เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงมาเทียบกับราหูได้เนี่ยอยู่ที่อเมริกาใต้อยู่ที่แม่น้ำนี้ ซึ่งจะเป็นตระกูลกระเบนหางสั้น เรียกว่า short tail river ray ของอเมริกาใต้ พี่ไมีรู้จังหวะนี้ พี่โดนตัวนี้หรือเปล่า เพราะที่นั่นก็มีกระเบนหลากหลายสายพันธุ์ แต่ดูจากความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยโอ้โอกาสเป็นไปได้สูง เดี๋ยว โดน Okay? Two? Yes. Vamos! Yay! Teamwork Go, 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 go! ปั๊ม เบาๆของพี่บอกพี่อันหลักพี่อันหลักของผมหลุดอ่ะ กูบอกว่ามี PE10 เป็นไงกับ PE4 หลุดเหรอ ที10วันบอกมันที10ไอ้ไม่ขึ้น no PE10 ขอตัดสวยเป็นท่าใหญ่มากผมขี้เกียจเลยครับภารกิจวิชามานเช็คเบรกด้วยนะเบรกรันเนอร์ โอเค สายเป็นมันจะโดด Tension. พี่ I can't มัน เทนชั่นไหนผมอยากรู้ น่าดีนะมันจะตึกอะ yes Tension. tension ตลอดเวลา พี่ยกมันขึ้นมาหน่อย Stick. ได้ปะ Now. หยุดปะจับไม่ได้พันตรงไหนไอ้โอเค เย็นนะ เฮ้ย มันวิ่ง Tension. Hey, ahí, okay. again stuck right here Pressure. no freeze Move. Oh! I told you No, pero no es por eso. no but I told you ก็เขามาดีดอ่ะ I told you the line is small so please Don't know.
No cut. cut No. 20 pound Pero 20 pound 20 pound no, mira. Yeah. Mira. 20 pound line Igual no. it's okay Translator. Lightning never strikes twice ฟ้าเนี่ยมันไม่ผ่าที่เดิม2 รอบหรอกโอ้โหหมดกำลังใจอะหมดเลยอะปลาในตำนานที่เขาว่ากันว่าตั้งใจตกไม่ได้ คนที่ตั้งใจเฝ้ากัน40 วันถึงจะเจอตัว เอาใหม่กลับไปเฝ้าเราลองตั้งใจไปหามันเลยดีกว่า ใครว่าฟ้าไม่ผ่าที่เดิม2 ครั้ง Going back I can't ใหญ่ไหมพี่ น่าจะใหญ่ พอถึงแนวดิ่งปุ๊บพี่รู้เลย I can't 100%ปลาตัวเนี้ยไม่ธรรมดา Yeah it's here going back he's tired เอามากันนะครับ ตามคำเรียกร้องกับผ้าบัฟตกเองนักเลงพอ พร้อมเสื้อแขนยาวคอลเลคชั่นใหม่ ทั้งกัน UV และแห้งง่าย พร้อมลุยทุกสถานการณ์ผ้าบัฟมีให้เลือกทั้งดีไซน์ไข่จินส์ไข่จู และตกเองนักเลงพอ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ถ้าซื้อยกเซตผ้าบัฟพร้อมเสื้อแขนยาว เรามีราคาพิเศษให้ 1 ใบเทามีทอนสนใจสั่งซื้อได้ทางช่องทางตามนี้เลย รีบนะครับ เพราะของมีจำนวนจำกัด